ก็เข้ายื่นให้มันดิไม่เป็นไรยื่นให้มันทำไมมันไอ้นี่มันใกล้จังเนาะก็เข้ายื่นให้มันดิไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่ได้กัดนี่เอายื่นให้มันดิก็เข้ายื่นให้แล้วก็เข้ายื่นให้ดิหมดแล้วยีราฟไหนเขากัดเราเขาไม่กัดแต่มันไม่มีฟันระวังโตเขาตัวสูงเฉยๆลูกมันไม่มีพันหมดแล้วไปบ๊ายบายไม่เห็นหน้าลูกเลยหมดแต่หลบกันก็ลูกหลบตัวหมดแล้ว